เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าที่ประเทศไทยเนี่ยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยแล้วมันเริ่มต้นเมื่อไหร่จริงๆหรือว่ามันเริ่มต้นไปแล้วนะแล้วมันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับจะส่งผลกระทบอะไรต่อสังคมบ้างบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับเพราะอายุยังไม่เยอะใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยก็ส่งผลกระทบทางด้านสังคมเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็จะได้ทั้งผลเสียหรือว่าอาจจะได้ประโยชน์นะครับเราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับคอนโดนิวเนี่ยก็อยากจะนำประเด็นนี้นะครับมาขมวดปมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเทรนด์อสังหาในอนาคตยังไงบ้างนะครับไปหาคำตอบกันก่อนอื่นนะครับเราก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับกับนิยามสังคมสูงวัยเนาะเขาจัดอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่กันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะครับทาง Department of Older Person นะครับหรือ DOP นะครับกรมกิจการผู้สูงอายุได้อธิบายว่าสังคมสูงวัยจะเป็นสังคมที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุหรือประชากรที่มีอายุ60ปีขึ้นไปและตอนนี้นะครับถือว่าเป็น global issue แล้วนะครับทุกคนจากข้อมูลนะครับของ UN แล้วก็ Health Age นะครับได้ข้อมูลปัจจุบันไว้ว่าทั่วโลกนะครับมีผู้ฉลองวันเกิดครบ60ปีนะครับวินาทีละ2คนเฉลี่ยแล้วนะครับปีละ58ล้านคนเลยทีเดียวถ้าตีเป็นตัวเลขนะครับคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะครับสำหรับในปี2010เนี่ยก็จะมีจำนวนประชากร500ล้านคนนะครับในปี2020นะครับมีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น 1,000 ล้านคนส่วนในอนาคตนะครับปี2050นะครับมีจำนวนประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่านึงเลยนะครับก็คือ 2,000 ล้านคนหรือคิดเป็น 21% ของประชากรโลกนั่นเองครับจากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็มาดูสาเหตุกันนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็คือทางการแพทย์เนี่ยที่ก้าวหน้าขึ้นนั่นเองนะครับอย่างต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทรนด์การออกกำลังกายที่เราสามารถหาข้อมูลได้ง่ายๆเลยนะครับตามอินเทอร์เน็ตหรืออาหารเสริมต่างๆที่มีเยอะมากหรือเกิดจากการวิจัยของการแพทย์ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการเกิดของประชากรที่น้อยลงในแต่ละปีเป็นต้นสังคมสูงอายุเนี่ยถือได้ว่าเป็น global issue ใช่ไหมครับแน่นอนว่าส่งผลกระทบแน่นอนเราไปดูกันนะครับว่าจะส่งผลกระทบอะไรกันบ้างหลักๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบอยู่4ด้านด้วยกันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือแรงงานน้อยลงกระทบเศรษฐกิจแน่ๆนะครับเมื่อมาถึงที่จุดแรงงานเนี่ยน้อยลงนะครับส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ต่ำและค่าแรงเนี่ยที่สูงขึ้นอันนี้เป็นตามหลัก Demand Supply ปกติเลยนะครับหากแรงงานลดลงเนี่ยค่าแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับและค่าแรงก็เป็นหนึ่งในต้นทุนของผู้ประกอบการด้วยเช่นกันดังนั้นราคาสินค้าเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยและส่งผลให้การลงทุนก็น้อยลงตามไปด้วยครับเจ็บป่วยมากขึ้นเงินธนาคารน้อยลงนะครับจำได้ไหมครับว่าพีทเคยพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ประชากรเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนั่นคือการแพทย์ก้าวหน้านั่นเองก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดสังคมผู้สูงอายุนะครับการแพทย์สมัยใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสุขภาพเราจะดีขึ้นด้วยนะครับแพทย์สมัยใหม่เนี่ยอาจจะหมายถึงการรักษาที่หายขาดการรักษาที่คงที่หรือการรักษาแบบประคับประคองนั่นเองแต่หากเรายังคงมีโรคสำหรับผู้สูงอายุนะครับหรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยอย่างเช่น PM 2.5 นะครับหรือว่าสารพิษในอาหารเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเรายังคงต้องรักษากันต่อไปนะครับและอาจจะรักษาที่ยาวนานมากขึ้นและอาจจะใช้ค่ารักษาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับโรคที่ซับซ้อนจึงเป็นปัญหารายได้ของสังคมผู้สูงอายุด้วยเช่นกันครับรัฐเก็บภาษีได้อย่างไรเมื่อคนทำงานน้อยลงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยนะครับเมื่อคนทำงานในระบบลดน้อยลงนะครับภาษีที่เคยถูกเก็บจากกลุ่มคนทำงานเนี่ยก็จะย่อมน้อยลงไปด้วยนะครับหลายๆประเทศนะครับจึงเริ่มมีนโยบายนะครับขยายอายุการทำงานจากเดิมนะครับที่อาจจะเคยเกษียณตอน60นะครับกลายเป็นเกษียณตอนอายุ65ปีนั่นเองคนที่อายุมากขึ้นแน่นอนว่าย่อมมีหน้าที่การงานที่ดีตำแหน่งที่สูงและก็รายได้ที่มากนะครับแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์การเก็บภาษีเนี่ยก็จะได้มากขึ้นไปด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ของรัฐเนี่ยก็เกิดจากการภาษีของกลุ่มคนทำงานการบริโภคต่างๆนานานะครับผมเมื่อมีการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเนี่ยก็จะช่วยเติมเต็มระบบเศรษฐกิจด้วยครับอีกผลกระทบหนึ่งนะครับก็คือขาดแคลนแรงงานที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับถ้ามีกลุ่มคนทำงานที่น้อยลงนะครับโดยเฉพาะอาชีพเฉพาะทางเนี่ยก็อาจจะขาดแคลนด้วยนะครับแล้วก็ไม่พอกับธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นครับ
จากเมื่อสักครู่นะครับก็เราพูดถึงเรื่องของผลกระทบไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าสังคมสูงวัยเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับสำหรับทั่วโลกนะครับสังคมสูงวัยเนี่ยก็เกิดขึ้นมาได้สักพักแล้วนะครับก็เป็นช่วงวัยของ Baby Boomer นั่นเองนะครับแต่มันจะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับก็คือประเทศไหนเนี่ยที่มีจำนวนผู้สูงอายุ60ปีหรือ65ปีเนี่ยมากกว่า7%นะครับประเทศนั้นเนี่ยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยหากประเทศไหนมีจำนวนผู้สูงอายุนะครับมากกว่า14%นะครับประเทศนั้นเนี่ยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์และหากประเทศไหนนะครับมีจำนวนผู้สูงอายุ60หรือ65ปีขึ้นไปมากกว่า20%ประเทศนั้นจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดสำหรับประเทศแรกนะครับที่เข้าสู่สังคมสูงวัยก่อนใครเนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองต่อมาได้แก่อิตาลีเยอรมันแล้วก็สวีเดนครับสำหรับประเทศไทยนะครับเริ่มต้นเมื่อไหร่สำหรับประเทศของเราเนี่ยเริ่มต้นเข้าสู่สังคมสูงวัยตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะครับและเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี 2021 ที่ผ่านมานี่เองและคาดการณ์นะครับว่าจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดในปี 2035 ครับและแน่นอนนะครับว่าเมื่อเข้าเกณฑ์สังคมสูงวัยระดับสุดยอดแล้วนะครับผลกระทบต่างๆที่พีทพูดไปก่อนหน้าเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดมากขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับก็จะต่างจากประเทศอื่นนะครับตรงที่นะครับไทยเราเนี่ยอยู่ในช่วงสังคมผู้สูงอายุเนี่ยขณะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาหากจะเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับก็คือสำหรับผู้สูงวัยประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมีเงินออมนะครับแล้วก็มีเงินสำหรับในวัยเกษียณด้วยนะครับอย่างเช่นประเทศสวีเดนนะครับก็เข้าเกณฑ์ของสังคมสูงวัยระดับสุดยอดนะครับมีผู้สูงอายุ21%ของประชากรทั้งประเทศนะครับเรียกได้ว่าสวีเดนนะครับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและถูกยกย่องว่าเป็นรัฐสวัสดิการที่ดีที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับเงินบำนาญราวๆ 45,000 บาทต่อเดือนนะครับหากไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับรัฐก็จัดหาที่พักให้หากอยู่บ้านคนเดียวก็จะมีคนช่วยเหลือช่วยดูแลด้วยหรือหากครอบครัวไหนลูกๆหลานๆดูแลผู้สูงอายุเองเนี่ยรัฐก็จะให้เงินสนับสนุนช่วยดูแลด้วยครับและโดยส่วนใหญ่นะครับผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็จะมีทั้งเงินเก็บเงินออมหรือว่ารัฐสวัสดิการนะครับเงินพวกนี้นะครับก็จะทำให้มีโอกาสสามารถจับจ่ายใช้สอยนะครับเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่นอกเหนือจากด้านการแพทย์แล้วก็สุขภาพครับในส่วนของประเทศที่กำลังพัฒนานะครับอย่างประเทศไทยนะครับก็จะมีรายได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของประกันสังคมนะครับสำหรับกลุ่มคนทำงานเนาะต่อมาอาจจะเป็นในเรื่องของเบี้ยยังชีพนะครับแล้วก็ถ้าหากใครมีเงินออมเนี่ยก็อาจจะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยแน่นอนว่าก็อาจจะไม่พอนะครับหรืออาจจะพอเฉพาะแค่การดำรงชีวิตในแต่ละวันเท่านั้นนะครับอย่างเช่นพวกด้านสุขภาพหรือการอยู่อาศัยแค่นั้นนะครับไม่สามารถจับจ่ายอย่างอื่นได้อีกเลยที่ผ่านมานะครับพีได้พูดถึงผลกระทบนะครับที่เกิดในเรื่องของทั่วๆไปนะครับในส่วนนี้นะครับพีก็จะมาพูดในเรื่องของอสังหานะครับว่าจะมีผลกระทบหรือว่าเกิดโอกาสอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะมาขมวดปมในช่วงนี้กันครับสำหรับประเทศไทยนะครับในปัจจุบันเนี่ยใครหลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินข่าวมากมายนะครับในเรื่องของบ้านเนี่ยที่รองรับฟังก์ชันของผู้สูงอายุนะครับแน่นอนนะครับในเรื่องแรกที่พูดถึงก็คือเรื่องของการออกแบบนั่นเองมาเริ่มกันที่ Space and Design นะครับสำหรับวงการงานดีไซน์หลายๆคนเนี่ยคงเคยคุ้นหูกันมากมายนะครับสำหรับบ้านที่ออกแบบสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะหรืออย่างคำจำกัดความ Universal Design นะครับซึ่งก็หมายถึงออกแบบพื้นที่ให้กับผู้คนหลายกลุ่มนะครับรวมถึงผู้สูงอายุด้วยก็สามารถนำมาใช้ในการออกแบบพื้นที่ได้นะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางลาดสเต็ปความกว้างของพื้นที่นั่นเองนะครับพีทคงไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดนะครับแต่แน่นอนว่าการออกแบบที่อยู่อาศัยในอนาคตนะครับก็จะนำรายละเอียดเล็กๆพวกนี้มาปรับใช้ในการออกแบบด้วยครับ Silver Age Housing หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้วนะครับว่าอสังหาเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็จะเน้นการสร้างบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะครับที่จะเป็นสังคมสูงวัยเท่านั้นแต่มีหลายประเทศนะครับเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เช่นกันและประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นหมุดหมายของการเข้ามาอยู่อาศัยของกลุ่มสูงวัยชาวต่างชาติด้วยเช่นกัน
หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ 5 เมืองที่น่าใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของ Thailand Wellness นะครับและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้นด้วยเทคโนโลยี for aging นะครับบ้านที่มีนวัตกรรมเพราะในอนาคตนะครับคาดว่าเทรนด์การอยู่อาศัยของไทยแบบครอบครัวใหญ่เนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยก็จะแยกตัวออกมาอยู่อาศัยด้วยตัวเขาเองเนี่ยมากขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดจากปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการทำงานนะครับซึ่งอยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับดังนั้นเนี่ยการมีเทคโนโลยีที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะตอบโจทย์สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุนะครับแต่แน่นอนว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีด้วยเช่นกัน Collaborate with Healthcare นะครับที่อยู่อาศัยที่จะร่วมมือกับโรงพยาบาลนะครับในอนาคตนะครับกลุ่มสูงวัยที่มีเงินเก็บเงินออมนะก็จะนำเงินออกมาใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นหลักนะครับการที่มีอสังหามีสถานพยาบาลในโครงการหรืออสังหาเนี่ยที่ได้จับมือกับโรงพยาบาลนะครับที่อยู่อาศัยในลักษณะเนี้ยก็จะได้รับความน่าสนใจมากขึ้นครับ Fit for Aging นะครับการขายอสังหาเพื่อมาซื้ออสังหาที่รองรับสำหรับวัยสูงอายุนะครับอย่างเช่นคอนโดนะครับสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนสูงวัยในอนาคตนะครับก็อาจจะอยู่อาศัยลำบากสักหน่อยดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองหาอสังหาที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลนะครับหรือว่ารองรับการออกแบบฟังก์ชันสำหรับผู้สูงอายุให้ใช้งานได้ง่ายนั่นเองOver Supply แน่นอนว่าสต็อกอสังหาเนี่ยอาจจะ Over Supply นะครับโดยเฉพาะคอนโดเซกเมนต์สำหรับกลุ่มคนวัยทำงานนะครับทำไมถึงบอกอย่างนั้นเพื่อนๆลองคิดภาพดูนะครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่กราฟจำนวนประชากรการเกิดส่วนทางกับผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นคนรุ่นใหม่ที่จะซื้ออสังหาเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงไปด้วยยังไม่รวมถึงนะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยที่อาจจะไปเรียนหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับหรือคนที่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องการซื้ออสังหาเพิ่มนอกจากจะมีหนทางเดียวนะครับก็คือเปิดให้คนต่างชาติหรือ expat เนี่ยเข้ามาซื้อเข้ามาเช่าที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะครับแต่หนทางนี้เนี่ยจะเป็นไปได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ facilitate ของประเทศไทยด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะดึงนักลงทุนจากต่างชาติได้อย่างไรหรือว่าประเทศไทยเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนอย่างไรบ้างนะครับหรือไทยเราเนี่ยมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยที่เป็นอีโคซิสเต็มนะที่ต่างชาติเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกน่าสนใจที่จะเข้ามาลงทุนนะครับถ้าหากไม่มีการลงทุนแล้วเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเราไม่ขยายไม่เติบโตก็เป็นไปได้ยากนะครับที่ต่างชาติเนี่ยจะเข้ามาอยู่อาศัยจากหลักการง่ายๆนะครับการลงทุนเกิดจากการบริโภคในประเทศด้วยเพื่อนๆคงเคยได้ยินว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและยังอยู่ในช่วงสังคมสูงวัยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแก่ก่อนรวยนะครับเมื่อสังคมผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีเงินสวัสดิการไม่มีเงินออมที่จะใช้จ่ายในแต่ละเดือนที่มากพอนะครับการใช้จ่ายของเขาเนี่ยก็จะถูกจำกัดในสิ่งที่เขาจำเป็นในแต่ละวันเท่านั้นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้คอนโดของกลุ่มคนวัยทำงานเนี่ยเกิด over supply นั้นก็คือการออกแบบคอนโดที่ไม่ตอบโจทย์กับผู้สูงอายุนั่นเองซึ่งตรงข้ามกับอสังหาที่ออกแบบรองรับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีดีมานด์ที่มากขึ้นนะครับนอกจากจำนวนประชากรในประเทศแล้วเนี่ยคนต่างชาติเนี่ยก็ยังนิยมเข้ามาอยู่อาศัยเข้ามาเกษียณในไทยมากขึ้นด้วยเช่นกัน Reverse Mortgage การ Mortgage ก็คือการจำนองนั่นเอง Reverse Mortgage ก็จะมีลักษณะการจำนองแบบย้อนกลับหรือหมายถึงสินเชื่อบ้านผู้สูงอายุสำหรับบั้นปลายชีวิตนะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีบ้านอยู่แล้วแต่ต้องการเงินเพื่อใช้จ่ายในการเลี้ยงชีพนะครับโดยการนำที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยไปจำนองกับธนาคารนั่นเองและธนาคารเนี่ยจะให้เงินกับผู้สูงอายุที่ทำสินเชื่อลักษณะนี้ทุกเดือนง่ายๆก็คือธนาคารเนี่ยจะเป็นผู้ซื้อบ้านของเรานะครับแล้วก็ผ่อนจ่ายให้กับเราเนี่ยในแต่ละเดือนนั่นเองซึ่งตรงนี้จะไม่ต่างจากการขายอสังหานะครับการขายเนี่ยจะได้รับเงินเป็นเงินก้อนถูกไหมครับแต่วิธีนี้จะได้รับเงินเป็นรายเดือนครับอาจจะเกิดคำถามที่ว่าทำไมไม่ขายไปเลยล่ะถ้าหากขายไปเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็จะตกเป็นของเจ้าของคนใหม่ถูกไหมครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสะดวกที่จะอยู่บ้านหลังนี้ทำเลนี้ซึ่งวิธี reverse mortgage เนี่ยจะช่วยให้บ้านจะยังเป็นเจ้าของเดิมอยู่จนกว่าเราจะได้รับเงินก้อนสุดท้ายนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข้อมูลและการวิเคราะห์จากฝั่งคอนโดนิวนะครับโดยนำสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมาเล่าและสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับอสังหายังไงบ้างนะครับ
ซึ่งประเด็นเหล่านั้นเนี่ยพีทก็จะนำมาขมวดปมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่ามันจะมีผลกระทบยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับคอนโดนิวเนี่ยจะนำประเด็นไหนมาขมวดปมกับอสังหาอีกเนี่ยก็ติดตามกันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับพีทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับครั้งนี้ต้องไปแล้วบาย